ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไงสามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับขอบคุณครับวันนี้เราพาทุกคนมาร่วมเปิดประสบการณ์สุดคลาสสิกกับพวกเราครอบครัว Family Trip กับการเดินทางนั่งรถไฟสายอีสานไปยังจังหวัดขอนแก่นเมืองแห่งวัฒนธรรมอาหารอร่อยและผู้คนน่ารักการเดินทางด้วยรถไฟในประเทศไทยเริ่มต้นขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวร.5 โดยมีการเปิดเส้นทางรถไฟสายแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2436 จากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงในปัจจุบันไปยังปากน้ำสมุทรปราการจากนั้นระบบรถไฟไทยก็เติบโตอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของการคมนาคมหลักที่เชื่อมโยงภูมิภาคต่างๆเข้าด้วยกันหนึ่งในเส้นทางสำคัญคือสายตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเชื่อมระหว่างกรุงเทพกับเมืองหลักในภาคอีสานรวมถึงจังหวัดขอนแก่นเมืองศูนย์กลางเศรษฐกิจการศึกษาและวัฒนธรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่นั่นเองการเดินทางด้วยรถไฟจากกรุงเทพไปยังจังหวัดขอนแก่นใช้เส้นทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือโดยเริ่มต้นที่สถานีรถไฟสถานีกลางบางซื่อขึ้นอยู่กับประเภทของขบวนวิ่งผ่านจังหวัดต่างๆได้แก่กรุงเทพอยุธยาสระบุรีนครราชสีมาขอนแก่นระยะเวลาเดินทางประมาณ 6-8 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับประเภทของขบวนประเภทขบวนรถด่วนพิเศษเช่นขบวนที่ 25-26 อีสานวัฒนารถด่วนรถเร็วรถธรรมดารถไฟปรับอากาศตู้นอนชั้น 1 และ 2 มีทั้งแบบปกติและแบบใหม่ของ SRT โดยวันนี้รถจองได้เพียงรถธรรมดานะคะตลอดเส้นทางที่รถจอดจะมีนายตั๋วมาตรวจตั๋วและอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารและตามสถานีต่างๆจะมีพ่อค้าแม่ค้าขึ้นมาขายของตลอดเส้นทางเสน่ห์ของการนั่งรถไฟมันไม่ใช่แค่จุดหมายแต่คือระหว่างทางวิวสวยสบายตาเหมือนเราได้ย้อนเวลากลับไปสู่ความสงบของชนบทไทยหลังจากการเดินทางสุดชิลตอนนี้เรามาถึงสถานีขอนแก่นและสถานีใหม่ใหญ่โตสะอาดและเดินทางต่อได้ง่ายมากสถานีขอนแก่นเป็นหนึ่งในสถานีหลักของการรถไฟแห่งประเทศไทยในภาคอีสานมีการปรับปรุงใหม่ในโครงการรถไฟทางคู่สายจิระขอนแก่นซึ่งทำให้การเดินทางสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
คุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไรอย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะหากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family ที่รบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ